สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับคือเรื่องการทำสมาธิเนี่ยสมัยนี้ไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือเป็นเรื่องความเชื่อแล้วนะครับวิทยาศาสตร์เข้ามาศึกษาเยอะมากใช่ค่ะ เป็นหัวข้อที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจกันมากในช่วงหลังๆเลยวันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูนะครับจากข้อมูลที่มีจากงานวิจัยต่างๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกสมาธิมันส่งผลกับสมองกับร่างกายเรายังไงกันแน่แล้วก็มีอะไรที่เราควรรู้หรือควรระวังบ้างค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามักจะแบ่งประเภทการทำสมาธิหลักๆกันนะคะ เพื่อให้ศึกษาง่ายขึ้นเป็น2แบบใหญ่ๆ ตามวิธีที่จิตทำงาน ครับแบ่งยังไงเหรอครับแบบแรกคือการเพ่งความสนใจ focus attention หรือ FA ค่ะ ก็คือจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว เช่น ลมหายใจ อันนี้จะคล้ายๆกับสมถะบ้านเรา โอ้ครับครับส่วนอีกแบบคือการเฝ้าดูอย่างเปิดกว้าง Open Monitoring หรือ OM ค่ะ คือเปิดรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ โดยไม่ไปตัดสินมัน อันนี้ก็จะใกล้เคียงกับวิปัสสนา เข้าใจแล้วครับคือแยกให้ศึกษาชัดขึ้นแต่จริงๆตอนปฏิบัติอาจจะผสมกันไปใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้ทั้ง2แบบ แต่การแยกแบบนี้มันจำเป็นต่องานวิจัยนะคะ โอเคครับงั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันต่อเลยจุดที่ผมว่ามันว้าวมากๆคือเรื่องที่ว่าสมองเรามันเปลี่ยนได้จริงๆจากการฝึกสมาธิที่เขาเรียก neuroplasticity เนี่ยครับใช่ค่ะ neuroplasticity นี่เป็นเรื่องสำคัญเลย มันคือความสามารถของสมองเราในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วก็การทำงานได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าคงที่ตายตัว โหเปลี่ยนโครงสร้างได้เลยเหรอครับมันมันเปลี่ยนยังไงบ้างครับมีงานศึกษาที่ใช้ MRI สแกนสมองเลยค่ะ พบว่าคนที่ฝึกสมาธิเป็นประจำเนี่ย ความหนาแน่นของเนื้อสมองสีเทาหรือ gray matter นะคะ ครับเนื้อสมองสีเทาค่ะ มันเพิ่มขึ้นจริงในบริเวณสำคัญ อย่างเช่นเปลือกสมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex หรือ PFC ซึ่งตรงนี้มันคุมเรื่องสมาธิ การตัดสินใจ การวางแผน โอ้โหสำคัญเลยนะครับส่วนนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่วนคืออินซูล่าที่ช่วยให้เรารับรู้ความรู้สึกภายในร่างกายตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อสังเกตอีกว่าอาจจะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองส่วนหน้าตามวัยได้ด้วย โหอันนี้น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เปลี่ยนโครงสร้างสมองได้จริง แล้วการทำงานล่ะครับ การทำงานของสมองเปลี่ยนไปด้วยไหม เปลี่ยนค่ะ ชัดเจนเลย อย่างแรกคืออะมิกดาลา ศูนย์อารมณ์ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพวกความกลัว ความกังวลเนี่ย ส่วนนี้จะตอบสนองน้อยลงค่ะ เวลาเราเจออะไรที่มันกระตุ้นอารมณ์หรือเรื่องเครียดๆอะค่ะ คือเราจะนิ่งขึ้น ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือเครือข่ายสมองที่เรียกว่า default mode network หรือ DMN DMN อันนี้คือคือส่วนที่ทำงานเวลาเราใจลอยค่ะ คิดไปเรื่อยฟุ้งซ่านนะคะ อ๋อครับเข้าใจละ ส่วนนี้จะทำงานลดลงค่ะ ทั้งตอนที่เรากำลังทำสมาธิอยู่ แล้วก็แม้กระทั่งตอนพักผ่อนปกติด้วย ซึ่งมันก็บอกว่าเราฟุ้งซ่านน้อยลง อยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น เหมือนช่วยปิดสวิตช์ความคิดเรื่อยเปื่อย แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ มีค่ะ การเชื่อมต่อระหว่างสมองส่วนหน้า PFC ที่ใช้เหตุผลกับเจ้าอะมิกดาลาที่เป็นศูนย์อารมณ์เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นค่ะ อ๋อ หมายความว่า ก็คือเราใช้เหตุผลมาช่วยกำกับหรือจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ฟังดูมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องสมาธิเรื่องอารมณ์ ทีนี้ถ้ามองในแง่สุขภาพจิตโดยรวมเลย พวกอาการวิตกกังวล ซึมเศร้า อันนี้มีหลักฐานชัดเจนแค่ไหนครับว่าช่วยได้จริง มีการศึกษาใหญ่เลยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าการวิเคราะห์อภิมานหรือ Meta Analysis ที่รวบรวมผลจากงานวิจัยดีๆหลายชิ้น มาสรุปภาพรวม ตีพิมพ์ในวารสารจาม่าเลยนะคะ ครับผลเป็นไงบ้างครับ เขาพบหลักฐานค่อนข้างดีค่ะ เรียกว่าระดับปานกลาง ว่าโปรแกรมฝึกสติหรือ mindfulness meditation เนี่ย ถ้าฝึกต่อเนื่องสัก8สัปดาห์มันช่วยลดอาการวิตกกังวลได้จริงค่ะ ลดได้ประมาณไหนครับ พอจะบอกได้ไหมเขาวัดเป็นค่าทางสถิติ เรียกว่า effect size ค่ะ สำหรับความวิตกกังวลอยู่ที่ 0.38 ส่วนอาการซึมเศร้าก็ลดลงเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ 0.30 แล้วก็ช่วยลดความรู้สึกเจ็บปวดเรื้อรังได้ด้วย อันเนี้ย 0.33 ค่ะ ตัวเลขระดับนี้ ถือว่าเยอะไหมครับ ถือว่ามีผลในระดับปานกลางค่ะ ที่น่าสนใจคือประสิทธิภาพระดับนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับการรักษามาตรฐานอื่นๆเลยนะคะ เช่นยาบางชนิดหรือการออกกำลังกาย อ๋อ
เทียบเคียงได้เลย ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องย้ำนะคะว่าไม่มีหลักฐานว่ามันดีกว่าการรักษาเหล่านั้นนะคะ แค่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ครับ เข้าใจครับ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ เช่น อารมณ์บวก การนอนหลับ หรือว่าช่วยเลิกบุหรี่เลิกเหล้า อืมตรงนี้หลักฐานยังค่อนข้างน้อยหรือยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะยังต้องมีงานวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะ โอเคครับ ชัดเจนครับ แล้วนอกเหนือจากสมองกับจิตใจ มีผลต่อร่างกายส่วนอื่นๆที่จับต้องได้ไหมครับ การทำสมาธิแบบ TM Transcendental Meditation ในเรื่องนี้ด้วย ครับ แล้วก็อาจจะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดที่เรารู้จักกันดี อ๋อ ตัวร้ายเลยนะครับ คอร์ติซอลเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็มีเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ คืออาจจะช่วยชะลอกระบวนการชราในระดับเซลล์ได้ด้วยค่ะ โห ชะลอแก่ระดับเซลล์เลยเหรอครับ ยังไงครับ ค่ะ โดยการช่วยรักษาความยาวของเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซม ไม่ให้มันหดสั้นลงเร็วเกินไปนะคะ กลไกหลักๆ ก็เชื่อว่ามาจากการปรับสมดุลการตอบสนองต่อความเครียดเนี่ยแหละค่ะ โอ้โห ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งสมอง จิตใจ ร่างกาย แบบนี้มันมีแต่ข้อดีจริงๆเหรอครับ หรือว่ามีด้านที่เราต้องระวังบ้าง ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆที่อยากจะเน้นเลย คือการมองว่าสมาธิมีแต่ประโยชน์ ปลอดภัยสำหรับทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะ อ้าวเหรอครับ ค่ะ คือช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มมีงานวิจัยศึกษาผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์หรือที่เรียกว่า adverse effects AEs กันมากขึ้นแล้วค่ะ ผลกระทบไม่พึงประสงค์ เช่นอะไรบ้างครับ ก็มีรายงานหลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่ทำให้อาการวิตกกังวลหรือซึมเศร้าที่เป็นอยู่แย่ลง หรือบางคนอาจจะเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงหลอน รู้สึกเหมือนตัวเองแยกออกจากความเป็นจริง หรือแยกตัวจากสังคมไปเลยก็มีค่ะ หรือแม้กระทั่งมีอาการเจ็บปวดทางร่างกายที่หาสาเหตุไม่ได้ โห มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ ไม่ค่อยได้ยินคนพูดถึงเท่าไหร่เลย จริงค่ะ อาจจะเพราะงานวิจัยส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เน้นติดตามเรื่องนี้ แต่มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งนะคะ พบว่าคนที่เข้าร่วมโปรแกรมฝึกสติเนี่ยประมาณ 8.3% รายงานว่าเจอ AEs เหล่านี้ 8.3% ก็ไม่น้อยนะครับ ใช่ค่ะ ก็เป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับการบำบัดทางจิตใจรูปแบบอื่นๆนะคะ ไม่ได้สูงกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย ปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่พบก็คือ คนที่มีประวัติป่วยทางจิตเวชอยู่เดิมนะคะ จะมีแนวโน้มเจอ AEDs ได้ง่ายกว่า อ๋อ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ค่ะสำคัญมาก แต่น่าเสียดายที่งานวิจัยส่วนใหญ่ที่ผ่านมา มักจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประเมิน AEDs พวกนี้อย่างเป็นระบบเท่าที่ควรนะคะ แสดงว่าใช่ยาวิเศษที่เหมาะกับทุกคน จริงๆ ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไป โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเดิมอยู่แล้ว ถูกต้องเลยค่ะ สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ยวิทยาศาสตร์ก็เหมือนจะยืนยันได้ว่าการทำสมาธิเป็นการฝึกที่ส่งผลจริงๆ ทำให้สมองเปลี่ยนแปลงได้ neuroplasticity ช่วยเรื่องสุขภาพจิต ลดกังวล ลดซึมเศร้า ลดปวดได้ แล้วก็อาจจะมีผลดีต่อร่างกายด้วย ลดเครียด ลดความดัน หรืออาจจะชะลอวัยระดับเซลล์ ใช่ค่ะ สรุปได้แบบนั้นเลย แต่ก็อย่างที่คุยกันไปนะคะ มันเหมือนเครื่องมือที่มีพลังมากๆอย่างหนึ่ง ซึ่งเราต้องใช้มันอย่างเข้าใจ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย ครับ ไม่ใช่ยาครอบจักรวาล ไม่ใช่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพจิตเดิมอยู่แล้วเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะเริ่มฝึกอย่างจริงจัง การตระหนักรู้ถึงทั้งประโยชน์ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆค่ะ ครับผม งั้นข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากการคุยกันวันนี้ก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการฝึกสติ ฝึกสมาธิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงสมองและร่างกายเราได้จริงจังเป็นรูปธรรมขนาดนี้คำถามที่เราน่าจะเก็บไปคิดต่อกันก็คือ เราจะนำเครื่องมือที่ทรงพลังชิ้นนี้ มาใช้อย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมกับสภาพของแต่ละคนจริงๆ ได้ยังไง เพื่อให้เราได้ประโยชน์จากมันสูงสุด แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะตามมาได้ด้วยนะครับ